ฝากไว้ก่อนเถอะโอรานผลงานโฆษณาเมื่อปี 2536 ซึ่งเป็นโฆษณากระเบื้องมุงหลังคายี่ห้อโอรานสร้างความแปลกใหม่เนื่องจากใช้ลิงมาเล่นโฆษณาใช้ลูกมะพร้าวทุ่มใส่กระเบื้องหลังคาแต่กระเบื้องก็ยังไม่แตกจนลิงต้องยอมแพ้และพูดทิ้งท้ายไว้ว่าฝากไว้ก่อนโอราน วลีนี้ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองลูกเด็กเล็กแดงนำมาพูดล้อเลียนกันสนุกสนานกันมากในยุคนั้น